สวัสดีครับท่านผู้ชมที่สนใจและนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาในวิชาเขียนแบบเครื่องกลหรือเขียนแบบวิศวกรรมนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับที่จะเตรียมตัวเพื่อทำการสอบความถนัดทางวิชาชีพวิศวกรรมนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อในภาคที่2นะครับของยูนิตที่6นะครับเรื่องระนาบพื้นฐานนะครับทางเลขาคณิตนะครับซึ่งมีข้อที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับต่อจากภาคที่1นะครับหรือพาร์ทวันนะครับโอเคนะครับครั้งที่แล้วนี่เราสามารถหาจุดศูนย์กลางนะครับของส่วนโค้งนะครับในแบบซึ่งที่ให้กำหนดมายกตัวอย่างอันนี้ทวนนะครับมันถ้าเกิดว่าใครที่ศึกษาภาคที่1มาแล้วเนี่ยก็จะเห็นวิธีการนั่นก็คือนะฮะแบ่งส่วนโค้งหรือแบ่งจุดเชื่อมโยงนะครับ2เส้นนะครับทางรูปทางขวามือก็ A B C นะครับซึ่งเป็นจุดจะต้องหาว่าถ้าเราเขียนส่วนโค้งเนี่ยตามเงื่อนไขที่มีจุด A B C แล้วเนี่ยจุดศูนย์กลางจะอยู่ตรงไหนนะครับที่จะเขียนส่วนโค้งให้ผ่านทั้ง3จุดนะครับในทางกลับกันนะครับมีส่วนโค้งก็หาจุดศูนย์กลางได้มีจุดศูนย์กลางก็หาส่วนโค้งได้นะครับเพราะนั้นแบบงานโดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีส่วนโค้งที่ไม่ได้เป็นวงกลมทั้งหมดนะครับเราก็ต้องหาจุดศูนย์กลางเพื่อจะลากส่วนโค้งให้ผ่านนะครับตามรูปร่างของชิ้นงานหรือแบบงานนะครับคราวนี้วันนี้เราก็จะมาต่อนะครับในเรื่องของการเขียนส่วนโค้งปิดมุมนะครับอาจจะมุมฉากมุมป้านหรือมุมแหลมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการจะหาส่วนโค้งก็ต้องนะครับทราบว่าส่วนโค้งที่เราจะสร้างต่อระหว่างเส้นA B C เนี่ยนะให้เป็นส่วนโค้งเนี่ยต้องใช้รัศมีเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ที่เขากำหนดในนี้อย่างข้อ1เนี่ยรัศมีก็ 12.5 ข้อ2ก็รัศมีต้องการรัศมี 15.5 นะครับแล้วข้อ3ต้องการรัศมีที่ 10.5 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาจุดศูนย์กลางได้โดยการใช้วงเวียนนะครับกลางเท่ากับรัศมีที่เราต้องการนะครับแล้วก็มาร์กส่วนโค้งไว้อย่างน้อย2ส่วนโค้งนะครับเพื่อจะลากเส้นส่วนวิธีการที่4ที่5อันนั้นนะครับถ้าเป็นส่วนโค้งที่มีเพลทที่เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็รู้รัศมีที่แน่นอนเราก็อาจจะใช้เพลทวงกลมนะครับอันนั้นได้นะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการตามรูปนะครับที่1 2 3ก่อนละกันตอนนี้เราได้ส่วนโค้งเพื่อจะลากเส้นหาจุดตัดเพื่อจะเป็นจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเราก็จะลากนะครับลากเส้นโอเคนะครับลากเส้นเพราะฉะนั้นพอเราลากเส้นมาจุดตัด O นะครับก็จะเกิดขึ้นที่เราจะใช้จุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นข้อที่1เนี่ยเราจุด O เนี่ยนะครับก็จะห่างเส้น AB แล้วก็เส้น BC นะครับเท่ากับ 12.5 นะครับเท่ากันมันพอเราเขียนส่วนโค้งก็จะสัมผัสต่อเชื่อมกันพอดีนะครับสำหรับข้อ2 R นะครับ 15.5 มันถ้าเราลากเส้นสัมผัสส่วนโค้งที่เราหมายมาร์กไว้เนี่ยนะครับก็จะเกิดที่จุด O นะครับเราก็จะสามารถสร้างนะครับส่วนโค้งรัศมี 15.5 ได้โดยสัมผัสเส้น FG แล้วก็ GH นะครับข้อ3ก็เป็นการมุมแหลมอันนั้นเราก็จะได้จุด O ซึ่งห่างจากเส้น LM นะครับแล้วก็ MN นะครับ 10.5 เพื่อจะเขียนส่วนโค้งโอเคนะครับนั้นเมื่อเราได้จุดศูนย์กลางที่รัศมีตามที่กำหนดให้แล้วเราก็เขียนส่วนโค้งนะครับได้เลยนะครับอันนี้มันก็จะเกิดนะครับมุมนะครับที่ถูกส่วนโค้งปิดนะครับวันชิ้นงานโดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมีมุมที่ถูกมนโค้งนะครับเพื่อความสวยงามหรือป้องกันอันตรายนะครับถ้ามุมแหลมหรือมุมเป็นฉากเป็นเหลี่ยมเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นอันตรายหรืออาจจะไม่สวยงามแต่วิธีการที่เราจะออกแบบนะครับกำหนดในแบบเราก็ต้องกำหนดเงื่อนไขแล้วก็สามารถเขียนแสดงออกมาได้โอเคนะครับวันตอนนี้เราก็สามารถเขียนส่วนโค้งปิดมุมนะครับจะเป็นมุมฉากมุมป้านหรือมุมแหลมได้นะครับคราวนี้ในแบบงานทั่วๆไปเนี่ยนะครับเราก็จะนำไปใช้ตามตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับชิ้นงานจริงๆนะครับมันก็มีเยอะนะครับที่
มีส่วนโค้งรองรับที่มุมนะครับจะเป็นมุมแหลมมุมป้านนะครับหรือมุมฉากนะครับตามตัวอย่างงานนะครับที่แสดงไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนแบบเราก็จะต้องหาวิธีการเขียนส่วนโค้งตามเงื่อนไขของแบบให้ได้นะครับอันนี้จุดสังเกตนะครับจุดที่เชื่อมต่อเนี่ยนะครับเราก็เกิดจากส่วนโค้งที่เรากำหนดให้คราวนี้จะกลมกลืนยังไงก็ต้องอยู่ที่ความปราณีตนะครับในการที่เราปักวงเวียนไปเขียนนะครับในกรณีที่รัศมีไม่มีเพลทวงกลมที่จะตายตัวที่เราจะเขียนเพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็ต้องคำนวณนะครับว่าต้องหารัศมีที่เท่าไหร่ที่เรากำหนดนั้นตอนนี้นะครับข้อ A ข้อ B ข้อ C นะครับเงื่อนไขก็คือเขียนส่วนโค้งให้สัมผัสข้อ1เนี่ยคือข้อ A เนี่ยเขียนส่วนโค้งให้สัมผัสเส้น AB นะครับมีวงกลมตามรูปทางขวามือนะครับส่วนข้อ2นะครับก็เป็นวงกลม2วงเขียนส่วนโค้งให้สัมผัสวงกลมทั้ง2วงนะครับโดยนะครับจุด O หรือส่วนโค้งสัมผัสนอกนะครับส่วนข้อ4นะครับเป็นวงกลม2วงเส้นโค้งที่อยู่สัมผัสในนะครับนี่เราก็ต้องหารัศมีเท่าไหร่ถึงจะเขียนส่วนโค้งได้ให้เหมือนตามแบบทางขวามือโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการหาก็คือเราต้องทราบนะครับว่า r ที่เขาให้เนี่ยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนโค้งแต่ละวงกลมนะครับก็มีส่วนโค้งที่เราจะไปคำนวณอ้างอิงนะครับนั้นวงกลมรัศมี r1 นะครับวงกลมเล็กรัศมี r2 คราวนี้ r1 r2 เนี่ยเราก็จะไปหาจุดศูนย์กลางนี่ข้อแรกนะครับเป็นเส้นตรงนะครับระยะ r เท่าไหร่ที่เรากำหนดเราก็มาร์กนะครับทำเครื่องหมายที่จะลากเส้นนะครับระยะ r เท่ากับโจทย์กำหนดนะครับข้อ1ก็จะเห็นว่าระยะ r นะครับจะเส้นส่วนโค้งที่ห่างจาก AB นะครับเท่ากับ r ตามโจทย์ที่กำหนดต้องการ r นะครับข้อ B นะครับข้อ B ก็ส่วนโค้งที่เรารอไว้นะครับก็คือ r ลบ r2 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุดศูนย์กลางนะครับเราก็ได้เครื่องหมายแล้วก็มาร์กไว้เพื่อจะหาจุดศูนย์กลางอันนี้ก็จะห่างจากวงกลมนะครับด้านเล็กเนี่ยเพราะฉะนั้น r ถึง r2 ทีนี้เราก็จะหาด้านใหญ่นะครับวงกลมด้านใหญ่ว่าเราจะหาจุดศูนย์กลางได้อย่างไรนะครับส่วนข้อ A อันนั้นเราก็บวกนะครับบวก r ได้เลยมาเลยนะครับข้อ A นะครับเพราะฉะนั้น r1 บวก r ที่กำหนดเราก็จะได้จุดศูนย์กลางจุด O ข้อ B นะครับข้อ B เราก็บวกนะครับโทษเราก็ลบนะครับเพราะว่าอันนี้จะอยู่ภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปลบเพราะว่าเดี๋ยวพอเรากางวงเวียนระยะนะครับ r ที่โจทย์กำหนดก็จะสัมผัสนอกพอดีครับส่วนข้อ C นะครับข้อ C อันนี้บวกนะครับพอเดี๋ยวจะเจอจุดศูนย์กลางที่จะเขียนสัมผัสในพอดีนะครับเพราะฉะนั้นนี้เราก็ได้จุดศูนย์กลางแล้วเราก็กางวงเวียนตามรัศมี r ที่เขากำหนดนะครับก็จะสัมผัสข้อ A ก็จะสัมผัสวงกลมและเส้นตรง AB พอดีข้อ B นะครับเรากางวงเวียนนะครับสัมผัสนอกนะครับค่อมมาเพราะฉะนั้นพอเรากางวงเวียนนะครับก็จะสัมผัสด้านล่างหรือด้านนอกเนี่ยทั้งวงใหญ่แล้วก็วงเล็กพอดีส่วนข้อ C นะครับข้อ C อันนั้นก็จะเป็น R ซึ่งสัมผัสด้านในหรือด้านที่ใกล้จุดศูนย์กลางนะครับพอดีโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการหาจุดศูนย์กลางเพื่อจะเขียนส่วนโค้งสัมผัสชิ้นงานซึ่งชิ้นงานเนี่ยเราจะต้องมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูนะครับอย่างนี้นะครับก็คือสัมผัสทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในของวงกลมนะครับแต่อันนี้จะเป็นชิ้นงานซึ่งไปสิ้นสุดตามแบบตามระยะขนาดที่เขากำหนดแต่เราก็ต้องหานะครับจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งที่1และส่วนโค้งที่2ได้นะครับว่าเราจะขีดไปถึงตรงไหนนะครับก็จะมี O1 กับ O2 นะครับที่จะสร้างส่วนโค้งนะครับนั้นแบบงานนะครับถ้าเราเจอก็อย่าตกใจตอนนี้เราต้องจำไว้นะครับว่าจุดที่จะสัมผัสพอดีนะครับเส้นตรงสัมผัสพอดีกับส่วนโค้งเนี่ยจุดตรงนั้นเนี่ยถ้าเราลากเส้นจากจุดศูนย์กลางมาตรงจุดสัมผัสเนี่ยจะต้องตั้งฉากกันนะครับจุดนั้นจะสัมผัสคือจุดที่สัมผัสพอดี
นะครับนะส่วนโค้งกับส่วนโค้งสัมผัสพอดีก็เหมือนกันนะครับจุดนั้นนะถ้าเราลากนะครับรัศมีของทั้งรูป B นะครับทั้ง2รูปเนี่ยจุดนั้นจะตั้งฉากกับส่วนโค้งพอดีนะครับนะต้องตั้งฉากกันอันนี้พอมันสัมผัสกันกลมกลืนแล้วเนี่ยนะครับตรงนั้นจะต้องไม่มีเหลี่ยมนะครับจะต้องไม่มีเหลี่ยมนะครับนะต้องไม่มีเหลี่ยมเพราะฉะนั้นก็จะกลมกลืนกันไปแต่ถ้าเกิดเราเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีเส้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดออกนะครับนะฮะเพราะว่าถ้ามันสัมผัสอย่างกลมกลืนจะไม่มีเหลี่ยมเมื่อไม่มีเหลี่ยมไม่มีขอบไม่มีสันไม่มีมุมก็จะไม่มีเส้นโอเคนะครับมันอันนี้ก็คือจะให้เห็นว่าจุดที่กลมกลืนสัมผัสพอดีเนี่ยจะต้องทำมุมฉากนะครับจุดสัมผัสกับรัศมีของส่วนโค้งนะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหาจุดสัมผัสแล้วไม่ตั้งฉากนะครับตรงนั้นก็จะไม่กลมกลืนนะครับไม่เรียบเนียนไปโอเคนะครับเพราะฉะนั้นงานนะครับที่เราจะไปเจอนะครับในการเขียนส่วนโค้งเพื่อจะสัมผัสเส้นตรงก็ดีส่วนโค้งสัมผัสส่วนโค้งก็ดีเนี่ยก็จะมีในงานออกแบบชิ้นส่วนนะครับเครื่องกลเยอะแยะเลยนะครับแล้วแต่แบบที่กำหนดมาเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เขียนแบบก็ต้องรู้วิธีการที่จะเขียนยังไงนะให้ได้ตามที่เขาต้องการนะครับว่าตรงไหนส่วนโค้งรัศมีเท่าไหร่กลมกลืนตรงไหนนะครับนะต่อไปเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งด้วยกันโอเคนะครับสำหรับสาระสำคัญในพาร์ทที่2เนี่ยนะครับนะก็จะมีหลักๆคือตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะรูปต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะไปเจอนะครับในการที่เราต้องเขียนส่วนโค้งสัมผัสส่วนโค้งหรือส่วนโค้งสัมผัสวงกลมนะครับเยอะแยะเลยนะครับมันถ้าเราเข้าใจก็ไม่ยากนะครับจะหารัศมีนะครับเราก็ต้องดูว่ามันโค้งออกไปด้านฝั่งตรงข้ามด้านนอกที่เราจะเขียนหรือว่าโค้งเว้าข้างในชิ้นงานเพราะฉะนั้นการหาระยะรัศมีก็ต่างกันนะครับมันก็ลองทำความเข้าใจอีกครั้งดูนะครับว่าถ้าโค้งนะครับเพื่อข้างในเนี่ยนะครับr นะครับก็จะเป็นบวกหรือลบนะก็ลองดูนะครับมันก็จะมีเท่านี้เองนะครับสำหรับในการหารัศมีนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเส้นตรงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ใช้วงเวียนกลางระยะเท่ากับ r ที่เขากำหนดแล้วก็ทำเครื่องหมายอย่างน้อย2ส่วนโค้งไว้ลากเส้นขนานมานะครับส่วนที่เหลือจะไปอยู่ส่วนไหนโค้งไหนก็อยู่ที่การคำนวณนะครับว่าไปสัมผัสเส้นตรงด้วยกันหรือสัมผัสส่วนโค้งหรือวงกลมโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหานะครับสำหรับผู้ที่ดูแล้วเข้าใจนะครับก็เดี๋ยวพบกันตอนต่อไปส่วนผู้ที่ยังคำนวณหรือยังคิดไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปทำความเข้าใจดูนะครับเพื่อจะได้เข้าใจเวลาเจอโจทย์หรือเวลาเจอปัญหาเวลาทำงานหรือเวลาที่เราจะต้องเขียนแบบงานครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาตรงนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับในตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการสร้างรูป3เหลี่ยม4เหลี่ยม5เหลี่ยม6เหลี่ยม7เหลี่ยม8เหลี่ยมหรือ9เหลี่ยมเนี่ยนะครับเราจะสร้างอย่างไรตามที่เขาต้องการนะครับก็มีหลายๆวิธีนะครับแล้วก็เรามาทำการศึกษานะครับในโอกาสต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ